สวัสดีค่ะวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปพัทยานะคะเป็นทริป2 วัน 1 คืนเป็นทริปแบบครอบครัวนะคะจะมีแบบคนไปด้วยหลายคนเลยมีแบบพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะต้องไปรับน้ากับลูกพี่ลูกน้องที่สัตหีบก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับแบบพ่อแม่พี่ชายอะไรอย่างเงี้ยแถวพัทยานะก็อาจจะไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมากเพราะว่าแบบมีแต่คนแก่นะก็อาจจะแบบกินเน้นกินอย่างเดียวแล้วก็แต่เดี๋ยวพอเราแยกย้ายกับที่บ้านแล้วอ่ะเราจะไปเล่นพารามอเตอร์จ้ะไปคนเดียวนะจ๊ะก็คือแบบตื่นเต้นนิดหน่อยนะเพราะว่าไม่เคยทำกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยเลยแล้วก็ไปเองคนเดียวด้วยก็คอยติดตามได้นะคะส่วนทริปนี้เราน่าจะแยกออกเป็นคลิปย่อยๆ3 คลิปนะไปจ้าออกจากบ้านแต่เช้าเลยนะคะเพราะว่าขี้เกียจรถติดรับญาติเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวกันเลยที่แรกก็คือ House of Benedict ทุกคนเราเอาไมค์มาแต่ว่าเราไม่ได้เอาตัวรับสัญญาณมาก็เลยใช้แบบสมอทองเอาเหมือนเดิมนะที่นี่ก็จะมีค่าเข้าด้วยนะคะผู้ใหญ่คนไทยก็คือ100 บาทพอซื้อตั๋วเสร็จแล้วเขาจะมีเหมือนเป็นแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยเป็นเหมือนคูปองส่วนลดไปใช้แบบเป็นส่วนลดซื้อบัตรตรงนี้เลยนะคะเสร็จแล้วก็เข้าไปข้างในกันโอ้โหสวยมากมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยใครชอบถ่ายรูปห้ามพลาดภายในมีขายของกินหลายอย่างเลยนะอยากชิมยาดองร้านนี้จังเดินเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นมุมนี้ค่ะส่วนตรงนี้เป็นด้านหลังมีชั้น2ด้วยนะคะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันมาตอนกลางวันชั้นล่างไม่ร้อนเลยนะคะแต่ว่าชั้น2จะร้อนบางมุมเราไม่ได้กินอะไรที่นี่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกลางวันอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ The Chocolate Factory สาขานี้เป็นสาขาแบบริมถนนสุขุมวิทเปิดใหม่นะไม่ใช่สาขาตรงเขาพระตำหนักเรามาช่วงปีใหม่เขาก็จะจัดร้านเป็นธีมคริสต์มาสนะน่ารักวันนี้เรารออาหารกันนานนิดนึงแล้วก็หิวมากก็เลยไปซื้อเค้กส้มมากินก่อนนะคะอร่อยมากเลยอาหารมาแล้วก็มีพิซซ่าซีฟู้ดแล้วก็จำชื่อไม่ได้ลิ้นจี่กุ้งแซ่บอะไรทั้งอย่างมันเป็นยำนะแล้วก็ผักโขมอบชีสกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกัน